นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้พบกับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับเรื่องใหญ่คงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับวันนี้เข้าสู่วันที่15แล้วครับของการสู้รบกันมาอย่างยาวนานมีหลายมิติที่ต้องคุยกันนะเรื่องของกองทัพการสู้รบการรุกคืบและยึดคืนผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้ได้ยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายครับบางจุดที่เราเข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้ววันนี้ก็เริ่มเห็นมีคลิปปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยให้เห็นกันซึ่งก่อนนี้เราแทบไม่เห็นเลยนะครับก็จะเห็นความเคลื่อนไหวฝั่งทหารกัมพูชาอัดคลิปแล้วก็ลงโซเชียลนะแต่มาวันนี้ก็จะเห็นภาพปฏิบัติการของฝั่งทหารไทยนั่นหมายความว่าเรามั่นใจในพื้นที่ที่เข้าไปเคลียร์นะแล้วก็เราสามารถที่จะนำมาเปิดเผยปฏิบัติการตอบโต้กัมพูชาได้วันนี้อย่างที่บอกไปเข้าสู่วันที่15แล้วนะครับชาวบ้านเป็นผู้เสียสละที่แท้จริงนะอพยพออกมาไปอยู่ตามศูนย์พักพิงหลายคนบอกว่าคิดถึงบ้านเหลือเกินอยากจะกลับบ้านอยากจะให้ปัญหาสถานการณ์ชายแดนจบเร็วๆถ้าจบได้ก่อนปีใหม่จะเป็นที่เรื่องดีมากๆเลยนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเองเนี่ยเราก็คุยกับแขกรับเชิญในรายการก็ฟันธงไปในทางเดียวกันว่าเราอาจจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ในช่วงปีใหม่นี้ว่าการสู้รบน่าจะจบลงกัมพูชาน่าจะสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์กับไทยได้เร็วๆวันนี้นะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและด้านซ้ายมือของผมนะครับทางรายการได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ยุทธพรสวัสดีครับวันนี้เราคุยกันครับอย่างเหตุการณ์การสู้รบมันยังคงไม่เหมือนว่าจะมีสัญญาณทีท่าจะยุติโดยเร็วนะทั้งที่พื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วก็ยังหนักหน่วงวันนี้ก็สูญเสียทหารเพิ่มเป็นนายที่22แล้วในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วส่วนพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็หนักหน่วงเหมือนกันครับอาจารย์ยุทธพรนะครับนี่คือสิ่งที่เราเลือกในยุทธศาสตร์แบบม้วนเดียวจบไงครับเพราะฉะนั้นพอเลือกยุทธศาสตร์แบบม้วนเดียวจบเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องความสูญเสียมันมีความเสี่ยงนะครับผมเทียบสัดส่วนให้ดูนะครับการที่เราต่อสู้กับกัมพูชาเนี่ยในรอบที่แล้วนะครับระยะเวลา 3-4 เดือนเนี่ยเราเสียกำลังพลไป15 นายนะครับยังไม่รวมบาดเจ็บต่างๆแต่แน่นอนครั้งนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบมาถึงพลเรือนด้วยแต่ครั้งนี้เนี่ยพอเราเลือกในยุทธศาสตร์ที่บอกว่าต้องการรวดเร็วจบเร็วม้วนเดียวจบเห็นไหมครับระยะเวลาเพียงแค่2 สัปดาห์นะนี่ก็คือประมาณ15 วันเนี่ยเราเสียกำลังพลไปถึง20 กว่านายนะครับแล้วก็ยังมีบาดเจ็บด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเร่งให้จบให้เร็วที่สุดนะผมว่าปีใหม่เนี่ยคือหมุดหมายที่สำคัญละไม่ควรจะเกินวันนี้แล้วนะครับเพราะถ้าเกินวันนี้ความเสียหายมันจะยิ่งมากขึ้นนะแล้ววันนี้เนี่ยคำว่าจบเนี่ยมันต้องนิยามให้ชัดเจนนะว่าหมายถึงอะไรเรายังไม่ได้ยินเลยนะครับว่าตกลงแล้วไอ้การนิยามจากหน่วยงานความมั่นคงหรือผู้มีอำนาจรัฐต่างๆเหล่านี้เนี่ยจบหมายถึงอะไรนะเช่นหนึ่งก็คือว่าเราได้ดินแดนที่เป็นอธิปไตยของเราคืนครบถ้วนสมบูรณ์อันที่2ก็คือว่าเราทำลายเรื่องขีดความสามารถในการลบของกัมพูชาได้เพื่อไม่เป็นภัยกับเราเข้ามาอีกนะอันนี้เราถือว่าจบไหมถ้าจบเราก็ต้องวางหมุดหมายให้ชัดส่วนยุทธศาสตร์แน่นอนเราไม่ลงรายละเอียดหรอกเพราะเดี๋ยวกัมพูชาเขาก็จะรู้ยุทธศาสตร์แต่เราต้องวางหมุดหมายก่อนนะแล้วตรงนี้ถ้ามันยืดเยื้อมันจะเกิดอะไรขึ้นเช่นอาจจะมีการแทรกแซงนะจากมหาอำนาจเพราะวันนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะกึ่งจะเป็นสงครามตัวแทนแล้วนะครับและถ้าปล่อยให้มันยาววันนี้อาจจะมีทั้งการแทรกแซงทางการเมืองเศรษฐกิจหรือดีไม่ดีไปสุดทางถึงมาตรการคว่ำบาตรทางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเพราะวันนี้หลักสำคัญคือเราต้องยืนอยู่บนกติการะหว่างประเทศกฎหมายประเทศให้มั่นนะครับแล้วก็ปฏิบัติการต่างๆให้จบอย่างรวดเร็วจริงๆครับคือตอนที่เราเองก็พยายามจะลดขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชานะต้องถามอาจารย์ปริญญาว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีแล้วยังว่าเกมน่าจะจบลงเร็วๆวันนี้ครับคือผมคิดว่าสิ่งที่เราอธิบายนะครับกับประชาคมโลกนี่คือเราใช้สิทธิในการป้องกันตัวเองนะครับโดยได้สัดส่วนตามหลักความจำเป็นนะครับไม่มีเป้าหมายอะไรกับพลเรือนนะครับที่ทำไปเป็นเป้าหมายทางการทหารทั้งสิ้นความจริงก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็อธิบายแบบนี้นะครับเราอธิบายกับนานาชาติแบบนี้ทีนี้เนี่ยสิทธิในการป้องกันตัวเองเนี่ยมันยืดเยื้อไม่ได้คือถ้ามันนานไปเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องที่เริ่มจะอธิบายไม่ได้เพราะในทางการทหารเนี่ยเขาไม่ได้คิดพอเขาจัดการเรื่องฐานจรวด BM-21 ฐานปืนใหญ่ตึกอดีตตึกสแกมเมอร์ที่เป็นฐานปฏิบัติการโดรนบังเกอร์อะไรต่างๆใช่ไหมครับทีนี้มันก็มีคนส่งเขาก็ทางฝั่งโน้นก็ส่งกำลังเข้ามาเติมทั้งนั้นต้องตัดถนนตัดสะพานคลังน้ำมันคือมันจะเริ่มขยายวงนะครับดังนั้นผมคิดว่า
ถ้าฟังน้ำเสียงของกองทัพเนี่ยนะครับกองทัพเองเขาก็พูดออกมาชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่าทางกัมพูชาหยุดยิงทางเราก็หยุดทีนี้ประเด็นของเรื่องคือผมเข้าใจว่าทางฮุนเซนเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับเขาไม่ต้องการเสียดูแพ้เพราะอันหนึ่งที่โฆษณามาตลอดนะครับในประเทศเขาเนี่ยคือกัมพูชาชนะประเทศไทยสมัยที่ฮุนเซนมีอำนาจในสมัยเนี้ยเขาก็ประมาณว่าเขาก็ต้องมีวิธีการโฆษณาของเขาทีนี้ผมคิดว่าจังหวะเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับฮุนเซนเองก็คงนึกไม่ถึงนะครับว่าเรื่องมันจะมาถึงขั้นนี้ผมหมายถึงว่าไอเหตุที่เข้ามายั่วยุหรือปะทะตอนนั้นเนี่ยเราก็วิเคราะห์กันว่ามันมาจากการที่ทางกัมพูชาเข้าไปเพลี่ยงพล้ำในที่เจนีวานะครับเพราะว่าท่านทูตเสียศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเราก็ไปชี้แจงชัดเจนว่าทหารไทยขาขาดไป7 นายเนี่ยคือไม่มีทหารกัมพูชาเลยเป็นทหารเราทั้งสิ้นมันก็ระเบิดของกัมพูชาอยู่แล้วก็มีคลิปนะครับมีภาพจากในมือถือของกัมพูชาเองเนี่ยมันก็เรียกว่ากัมพูชาก็เรียกว่าไปเสร็จเลยในเวทีโลกเหมือนวันนั้นเราไปแหกหน้ากัมพูชาคือมันก็เอาความจริงให้เห็นนะว่าใครเป็นฝ่ายวางกับระเบิดแล้วใครเป็นฝ่ายที่เรียกว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศติ๊บเห็นไหมครับคุณกายวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยก็เกิดการปะทะเลยแล้วก็มันก็หลังจากเกิดเรื่องการไปยึดทรัพย์ของยิมเลียกนะครับเรื่องสแกมเมอร์นะครับก็วิเคราะห์กันว่ามาจาก2เรื่องนี้หรือเปล่าก็เห็นทางไปในทางนั้นนะครับก็เลยเหมือนกับเบี่ยงเบนประเด็นนะครับแล้วก็เหมือนจะลากไทยให้เห็นไหมมันเป็นเรื่องของการทะเลาะกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องของว่ากัมพูชามาทำมันก็ไทยก็ทำเราอะไรเงี้ยทีนี้คงนึกไม่ถึงว่ารอบนี้เนี่ยทหารเนื่องจากคุณอนุทินก็บอกว่าทหารก็เดินหน้าไฟเขียวจัดเต็มได้เลยทีนี้ปัญหาของเรื่องคือผมพูดอย่างนี้นะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันต้องมีเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่าง2ประเทศนะครับไม่ต้องรักกันก็ได้แต่จะต่างคนต่างอยู่อย่างน้อยนี่คือขั้นต่ำสุดคือต่างคนต่างอยู่นะครับอย่าลืมนะครับต่อให้เราสร้างรั้ว798 กิโลเมตรต่อให้สร้างนะผมถามว่าจรวดยิงข้ามรั้วได้ไหมก็ยังได้ดังนั้นเนี่ยมันคือต้องให้ไม่ยิงใส่กันไม่ยิงใส่เราอ่ะดังนั้นเนี่ยมันยังไงก็ตามมันต้องมีมาตรการนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ฮุนเซนด้วยที่มาก่อกับประเทศไทยนะครับดังนั้นผมคิดว่าคำอธิบายของเรากับประชาคมโลกเนี่ยมันมีประเด็นตรงที่ว่าในคราวที่แล้วเนี่ยฮุนเซนยิง BM-21 ตกใส่ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อแล้วก็มีคนตายไป15 คนที่เป็นประชาชนที่ศรีสะเกษซึ่งผมก็เคยเสนอไปในตอนนั้นว่าเราควรต้องดำเนินการนะครับให้ถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินการเองเนี่ยควรจะให้ผู้เสียหายไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับเพราะนี่คืออาชญากรรมสงครามคุณมายิงใส่ถ้าฐานทหารมันก็เป็นสงครามระหว่างทหารด้วยกันแต่ห้ามยิงใส่พลเรือนนั่นนี่เป็นกติกาที่เขาถือเป็นอาชญากรรมสงครามแล้วฮุนเซนละเมิดเส้นนี้ทีนี้ที่ผ่านมาครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับรัฐบาลชุดที่แล้วก็ให้อัยการฟ้องคดีอาญาในประเทศไทยซึ่งมันก็เอาผิด2 พ่อลูกมันไม่ได้เขาไม่ขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราเอาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศนี่นะครับแล้วอัยการส่งเราไม่ได้เป็นภาคีนะฮะแต่เราผู้เสียหายก็ไปฟ้องผ่านอัยการได้แล้วถ้าหากอัยการส่งฟ้องเนี่ยก็เท่ากับฮุนเซนก็จะกลายเป็นจำเลยของโลกเลยนะครับเป็นอาชญากรโลกใช่คืออันเนี้ยผมก็เรียนว่าดังนั้นไอการที่เราจะไปทำลายฐานจรวดซึ่งที่ผ่านมายิงใส่ประชาชนมันจึงอยู่ในเหตุผลที่ยังอธิบายได้ว่าเป็นการป้องกันตัวเองแต่ว่ามันนานไม่ได้มันนานแล้วมันขยายขอบเขตกว่านี้ไม่ได้เพราะระยะยาวแล้วเราต้องเป็นฝ่ายถูกต้องในสายตาประชาคมโลกผมก็หวังว่า24ที่ประชุม GBC มะรืนนี้วันพุธนี้คือวันนี้ต้องบอกจะคงจะเป็นการมาคุยกันเป็นการคุยกันคือวันนี้นะอาจารย์ปริญญาอาจารย์ยุทธพรครับวันนี้มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่มาเลเซียด้วยก็เป็นที่จับตากันแหละครับคือเมื่อสักครู่เนี่ยทางคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าคือที่ประชุมเนี่ยกัมพูชาขอร้องนานาชาติเลยว่าวันนี้อยากจะเหมือนกับกดดันให้ไทยหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้วันนี้เนี่ยทางคุณศรีหศักดิ์ก็ออกมาแถลงข่าวชี้แจงเหมือนกันนะครับบอกว่าคือเราไม่ยอมจุดนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ากัมพูชาละเมิดมาโดยตลอดครับนะที่บอกให้เราหยุดยิงเนี่ยเรายังไม่อย่างนั้นเรายังคงต้องมีการปฏิบัติการที่จะรักษาอธิปไตยไทยนะแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันที่ประชุม GBC แบบทวิภาคีคือคุยกัน2 ประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชาในวันที่24 ธันวาคมนี้ครับมันจะหาทางออกด้วยกันได้ไหมคือการจะหยุดยิงเนี่ยความไว้วางใจมันต้องมาก่อนนะฮะถามว่าวันนี้ความไว้วางใจของทั้ง2 ฝ่ายเนี่ยมันไปถึงระดับนั้นไหมผมเชื่อยังไม่มี
นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปฏิญญากัวลัมเปอร์ก็มีการพูดเรื่องของการหยุดยิงเหมือนกันนะครับหรือแม้ทั้งถอยไปอีกก่อนหน้านั้นอีกมีข้อตกลงหยุดยิงต่างๆด้วยแต่ทุกครั้งเนี่ยปรากฏว่ามันก็จะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาตลอดมีการละเมิดมีการอะไรตลอดเพราะนั้นเนี่ยไอ้ความไว้วางใจตรงนี้แน่นอนว่าเมื่อมันไม่มีทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอกาสที่จะขับเคลื่อนต่อเรื่องการหยุดยิงณตอนนี้ผมว่ายังไม่ง่ายนะครับแต่ณตอนนี้ก็คือว่าต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ความชอบธรรมเนี่ยมันไม่ไปตกอยู่ทางกัมพูชานะเพราะกัมพูชาเปิดประเด็นเรื่องว่าขอหยุดยิงนะแต่พอเราบอกว่าเรายังไม่ค่อยไว้วางใจสุดท้ายเนี่ยก็ต้องระวังว่าเกมตรงนี้มันจะเป็นโมเมนตัมที่กลับมาสู่ประเทศไทยว่าประเทศไทยต่างหากที่ไม่ต้องการแสวงหาสันติภาพนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังเลยเพราะนี่คือเล่ห์กลหรือเล่ห์เหลี่ยมของกัมพูชานะครับในทางการเมืองของประเทศดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องยืนอยู่ในจุดที่ชัดครับว่าเราแสวงหาสันติภาพตลอดนะและณปัจจุบันแม้ว่าจะมีการปะทะต่อสู้กันเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธการเจรจานะครับนี่อีกวัน2 วันเดี๋ยวก็มี GBC อีกแล้วนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าในทางการทูตเนี่ยโดยตลอดเพราะตรงนี้มันต้องมีหลักที่ผมใช้คำว่าเราจะต้องชนะทั้งในสนามรบและชนะทั้งในสนามโลกนะเพราะวันนี้ถ้าเราชนะสนามรบแต่แพ้สนามโลกก็ไม่ได้นะขณะเดียวกันเราใช้สนามโลกอย่างเดียวกัมพูชาไม่เคยที่จะเคารพในเรื่องของข้อตกลงนะครับหรือกติกาอะไรต่างๆเลยมันก็ต้องมีมาตรการทางทหารเนี่ยเสริมเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องวางยุทธศาสตร์ให้ดีนะให้มันเป็นโมเมนตัมทางการเมืองกลับมาว่าเราเป็นคนที่ไม่ต้องการแสวงหาสันติภาพนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังพูดถึงสนามโลกที่อาจารย์ยุทธพรบอกเนี่ยณวันนี้เองเนี่ยเรามีความเข้มแข็งเพียงพอไหมครับในการจะชี้แจงสิ่งต่างๆเพราะมันก็มาหลายเดือนแล้วอะผมว่าระยะหลังดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเห็นการแถลงการออกหนังสืออะไรต่างๆกัมพูชาเนี่ยที่เหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันเซตอัพไว้ทุกอย่างมันเขียนพล็อตเรื่องไว้หมดละนะพอเกิดอะไรปุ๊บกัมพูชามีส่งก่อนจนเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราทำงานช้ากว่าเขาไป9-1นะแต่พอระยะหลังเนี่ยสิ่งที่เราไปสู้เขาได้คือข้อมูลเชิงประจักษ์นะเมื่อสักครู่เราคุยกันเนี่ยนะครับอย่างเช่นในการประชุมรัฐภาคีออตตาวาเนี่ยมีคลิปมีข้อมูลเชิงประจักษ์มีอะไรเลยซึ่งตรงเนี้ยมันดีกว่าแถลงการอะไรต่างๆที่กัมพูชาคือมันอยากเขียนอะไรก็เขียนไปได้ครับนะแต่ถ้าเรามีข้อมูลเชิงประจักษ์ให้เห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราเจอแล้วเป็นหลักฐานที่ได้มาจากทหารกัมพูชาอีกนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยมันยิ่งทำลายความชอบธรรมได้ดีเพราะนั้นในกระบวนการของการต่อสู้ในสนามรบเนี่ยคือนอกจากจะเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็ต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะซึ่งผมเชื่อฝ่ายความมั่นคงเนี่ยกับงานทางด้านต่างประเทศเขามีอยู่แล้วล่ะก็เก็บเอาให้ดีและเอาออกมาใช้เมื่อระยะเวลามันเหมาะสมจำเป็นครับพูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยนะอาจารย์ปริญญาครับเราอย่างทหารไทยที่สูญเสียขาเป็นนายที่8นะที่จังหวัดตราดนะครับเราไปเจอ PMN2 เราไปเจอว่านี่คือสิ่งที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงออตตาวาอนุสัญญาต่างๆมาตลอดเลยอ่ะก็ต้องประชาคมโลกมาดูแล้วชาวโลก AOT ทีนี้ผมเล่าให้ฟังนี้คือเราต้องเข้าใจว่ากัมพูชาเขาบอกให้ไทยหยุดยิงเขาพูดเราก็ว่าเราเป็นฝ่ายยิงเขาอยู่ข้างเดียวแล้วยิงก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดกลับกันกัมพูชาหยุดสิเราถึงจะหยุดทีนี้ปัญหาของเรื่องเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราต้องเข้าใจว่าคราวที่แล้วเนี่ยข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์เราต้องเข้าใจนะครับว่าทาง EU ก็ดีนะครับทางสหรัฐอเมริกาก็ดีขอให้เรากลับไปหาข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์นะครับความจริงโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรียกว่าเป็น Peace Accord ปฏิญญาสันติภาพคราวนี้เราบอกเขาเป็นแค่ Joint Declaration เป็นแค่แถลงการร่วมกันว่าจะนำไปสู่สันติภาพยังไงคุณกายจำได้ไหมว่าข้อ1มันคืออะไรจะถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมตุลาพฤศจิกาธันวามีสนามเพาะมีบังเกอร์อะไรใหม่เข้ามาเต็มเลยคือตรงเนี้ยผมคิดว่าควรต้องทำให้นานาชาติเขาเห็นนะครับว่ามีการตกลงกันแล้วเนี่ยใครเป็นฝ่ายไม่ทำตามข้อตกลงตรงเนี้ยนะครับผมว่าสำคัญมากข้อที่2คืออะไรครับข้อที่2คือใช้ AOT AOT เนี่ยนะปัญหาของเรื่องคือที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับ AOT ของใครของมันอยู่ประเทศไทยก็เป็นชุดหนึ่งกัมพูชาก็เป็นชุดหนึ่งมันควรจะมี AOT ที่เป็น AOT จริงๆกลางเลยนะครับแล้วพิสูจน์เลยครับว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะครับคือเราต้องเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮุนเซนก็อยากหยุดนะฮะให้เราหยุดนะครับเพราะก็สูญเสียเยอะนะครับเขาเรียกว่าในแง่ของการทหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเหนือกว่าเขานะครับที่มีการสูญเสียกำลังพลเนี่ยก็เพราะมันเรื่องของการไปยึดพื้นที่ถ้าหากว่าลำพังเพียงแค่ทำลายใช้จรวดที่มีความแม่นยำสูงจากเครื่องบินเนี่ยนะครับมันจะไม่มีการสูญเสียถูกไหมนะครับต่อให้เขามีแมนแพดคือไอ้จรวดต่อต้านอากาศยานแต่มันก็ยิงไม่ถึง F16 เราเนี่ยคือว่าง่ายคือที่สูญเสียเพราะว่าเราต้องการ
เอาพื้นที่หลายที่นั่นนะครับกัมพูชาเขาย่องมายึดไปนะครับอย่างปราสาทคณาเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าเป็นเขตไทยอย่างตาควายนะถ้าพูดกลางๆยังเถียงกันอยู่แต่ว่าคณาเนี่ยของไทยใช่ไหมค่อยๆมาลุกขึ้นถ้าจะประมาณอย่างเงี้ยคือพอเราจะเอาคืนมันต้องมีกำลังพื้นราบเลยสูญเสียทีนี้ผมคิดว่าข้อสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ตรงที่ว่าในคราวนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในเมื่อทางกัมพูชาคุณเซนเขาก็อยากให้เราหยุดอยากหยุดอ่ะเพราะเขาไม่คิดว่ามันจะยืดเยื้อมา15แล้วเขาสูญเสียมากในคราวนี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายบอกว่าหยุดเนี่ยเขาก็กลายเป็นฝ่ายแพ้เสียหน้าแล้วหมายถึงการเมืองในประเทศกัมพูชาเขาด้วยเขาก็หวังว่ามหาอำนาจเช่นโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีหรือว่าจีนก็ดีจะมาหยุดให้ทีนี้ผมคิดว่าการที่ดีที่สุดเราต้องเข้าใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่เขามาอยู่ค่ายศูนย์อพยพเนี่ยก็300,000 คนผมว่าทุกคนก็คงไม่คิดว่าจะมาถึง15 วันนะครับแล้วผมว่าดีสุดเลยเนี่ยนะครับคือถ้าจบได้ก่อนปีใหม่แล้ว24เนี่ยเป็นวันที่เรียกว่าไอ้กลไกที่เคยมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือ GBC กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะหยุดแล้วรอบนี้เนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าทางการทหารเนี่ยเขาคงจะมีข้อมูลอยู่นะครับว่าสิ่งที่เป็นจรวดที่มาคุกคามประชาชนไทยที่ยิงเข้ามาเนี่ยเขาเก็บไปได้ขนาดไหนยังไงผมคิดว่าถึงจุดนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะสมนะครับคือถ้าไปต่อเนี่ยนานาชาติจะมองเราในทางลบมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้น่าสนใจอาจารย์แล้วผมย้ำอีกทีนะเราไม่เคยมีการประกาศสงครามนะครับไม่เคยพูดเลยเราไม่ได้ประกาศสงครามทั้งหมดนี้เราแค่ป้องกันตัวเองตอบโต้ไปตามหลักป้องกันตัวเองตามหลักความจำเป็นและได้สัดส่วนนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องไม่เพียงพ้ำในเวทีโลกตรงนี้อาจารย์อยากจะถามต่อด้วยว่าการประชุม GBC วันที่24 ธันวาคมนี้เราคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนและอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกไปว่าตอนนี้คุณเซนอยากจบอยากหาทางลงแล้วทางลงคืออะไรเพราะล่าสุดเนี่ยคุณเซนยังโพสต์ Facebook อยู่เลยบอกว่าทุ่มงบประมาณพุ่มให้กับกองทัพสู้ไทยเต็มที่เลยเดี๋ยวเราพักครู่เดียวนั่นนายกคือใครอ่ะคุณมาเด็ดลูกชายแล้วคุณบอกแล้วผู้นำตัวจริงของกัมพูชาคือใครอีกงั้นแล้วยังไงต่อเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กันต่อนะครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี2รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น14นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น16นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาคุยกันต่อในรายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้อยู่ผมกายสวิทย์แทนคุณทินนะครับอย่างที่คุยไปเมื่อช่วงที่แล้วด้วยนะครับเรื่องของชายแดนรวมไปถึงเรื่องของการเมืองในประเทศเราด้วยผู้ชมก็มีท็อปปิกถามผู้ชมทางบ้านด้วยทางช่องทาง YouTube นะครับคุณผู้ชมตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหนครับนะโดยเฉพาะนะกอไก่บอกว่าตัดสินใจได้แล้วนะก็ร่วมโหวตกันเข้ามาได้หรือขอไข่บอกตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับก็ถามความเห็นผู้ชมกันวันนี้เรื่องของความมั่นคงเรื่องของชายแดนที่เราคุยกันเดี๋ยวก็คุยถึงเรื่องความนิยมของพรรคการเมืองเพราะว่าใกล้เข้าสู่วันเลือกตั้งนะครับก็เข้มข้นทุกวินาทีเช่นเดียวกันแล้วอย่างที่ช่วงที่แล้วทางอาจารย์ปริญญาบอกไปว่าตอนนี้คุณเซนเขาอยากจะจบใจจะขาดแล้วอะอยากจะหาทางลงให้ได้นะครับแต่วันนี้เองเนี่ยทางคุณเซนในฐานะประธานวุฒิสภานะอาจารย์ก็ยังโพสต์ Facebook อยู่เลยอ่ะนะประกาศเลยว่าทุ่มงบกองทัพหวังเป็นมหาอำนาจใหม่แล้วก็จะมีการเปิดเผยเรื่องของยุทธศาสตร์สงครามระยะยาวชี้ว่ากัมพูชาเนี่ยตกเป็นเหยื่อความอยุติธรรม3ชั้นจากน้ำมือไทยเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปถามอาจารย์ปริญญาอยากให้อาจารย์ยุทธพรพูดถึงประเด็นนี้หน่อยคือเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ยอมอ่ะยังสู้ใจแบบสู้เต็มที่อ่ะคือคุณนุนเซนนี่น่าจะเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวปล่อยคลิปหลุดเดี๋ยวปล่อยภาพหลุดแล้วก็นี่มาเขียนบทการละครอีกละแชร์เต็มเลยอ่ะคุณเซนการละครเนี่ยนะคือตรงนี้เนี่ยวันนี้ยุทธศาสตร์ของเราคืออะไรคือเราต้องแยกปลาออกจากน้ำนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประชาชนกัมพูชาเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประเทศกัมพูชาแต่สิ่งที่เรามีปัญหาคือ
ระบอบฮุนเซนและบรรดาแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องอันนี้คือประเด็นใหญ่ที่ทำให้วันนี้เราจะต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่ทับซ้อนหลายอย่างนะครับบริเวณแนวชายแดนเช่นเรื่องของบ่อนการพนันธุรกิจผิดกฎหมายทุนสีเทาสแกมเมอร์อะไรต่างๆและได้รับการสนับสนุนจากระบอบฮุนเซนนะเพราะอันนี้ก็คือความชอบธรรมเลยที่เราก็ต้องโต้กลับไปว่าฮุนเซนเองเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาถูกรังแกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วปัญหาคือตัวเขาเองที่ทำให้เป็นประเด็นปัญหาเหล่านี้แล้วทางลงของเขาคืออะไรอาจารย์ในมุมของอาจารย์ทางลงฮุนเซนวันนี้เนี่ยแน่นอนแหละครับกระบวนการในการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองในกัมพูชาเนี่ยผมก็ยังไม่ง่ายนะเพราะว่าความอ่อนแอของฝ่ายค้านในกัมพูชาหรือแม้กระทั่งเครือข่ายของฮุนเซนที่ครอบได้ในทุกวงการนะครับทั้งวงการการทหารหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆนะจนมีคนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วคุณฮุนเซนวันนี้ไม่ได้เป็นนายกแล้วตำแหน่งอะไรแล้วมาบัญชาการลบบ้างอะไรบ้างแบบที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนเห็นได้ว่าเขาอย่างลากลึกนะหรือฝังลากลึกเนี่ยในระบบการเมืองกัมพูชาและในระบบสังคมกัมพูชามายาวนานนะเพราะฉะนั้นไอ้การจะเปลี่ยนไม่ง่ายแต่วันนี้การที่เราต้องทำลายความชอบธรรมและชี้เห็นเป้าว่าเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นปัญหาในระดับโลกนะอย่างเช่นอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องบอกว่ากัมพูชาไม่ใช่เป็นรัฐเล็กที่ถูกเรารังแกนะแต่กัมพูชาคือรัฐอาชญากรรมต่างหากที่เราต้องแก้ปัญหานี้เพราะปัญหาอาชญากรรมเหล่านี้เนี่ยมันพัวพันเข้ามาสู่ปัญหาในประเทศไทยเราด้วยนะครับนอกจากเป็นประเด็นปัญหาเรื่องแนวเขตแดนต่างๆที่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็เป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังมาร่วมศตวรรษก็ดีแต่ปัญหาเฉพาะหน้าวันนี้คือสิ่งที่กัมพูชาได้ก่อโดยฮุนเซนนี่แหละคือระบอบที่เป็นปัญหาและทำให้เราเป็นปัญหาที่ต้องแก้ณวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังอาจารย์ระบบตระกูลคุณเนี่ยเริ่มอ่อนแรงนะเรื่องของการเมืองในประเทศเขาเองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของชายแดนและเรื่องของสแกมเมอร์ที่ถ้าเกิดในมุมของอาจารย์ปริญญาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดจะจบเนี่ยคุณเซนจะต้องหาทางลงยังไงครับเขาก็หาอยู่อะตอนนี้แต่ว่าคุณเซนเขาเป็นแนวเขาเรียกว่าปากอย่างใจอย่างอยู่แล้วนะครับคือเช่นปิดด่านไปได้100 ปีไม่เคยขอให้ไทยเปิดซึ่งความจริงปิดด่านเนี่ยกัมพูชาเดือดร้อนนะครับประชาชนเขาเดือดร้อนมากไม่ใช่เขาอาจจะเยอะสุขสบายอยู่ด้วยซ้ำทั้งแรงงานนะครับก็นับล้านคนที่กลับประเทศไปแล้วก็ที่สัญญาว่าจะหางานให้ทำก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วที่ได้ค่าแรงก็ต่ำกว่าประเทศไทยหลายเท่า 2-3 เท่านะครับแล้วคนงานคนหนึ่งก็เลี้ยงดูคนในครอบครัวโดยเฉลี่ยอีก 3-4 คนดังนั้นเนี่ยกระทบเศรษฐกิจเขาเยอะอาหารที่เคยนำเข้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทยพลังงานเชื้อเพลิงสิ่งต่างๆนานาพื้นฐานของเขาทั้งนั้นตอนนี้ก็จะไปเอาเข้าจากเวียดนามบ้างลาวบ้างมาเลเซียบ้างบางอย่างก็มาจากไทยเนี่ยไปอ้อมเข้าทางลาวอะไรเงี้ยนะครับคือกระทบเขาเยอะเรากระทบน้อยกว่าเมื่อเทียบกันกับการปิดด่านแต่ว่าการที่เขาประกาศว่าปิดไปได้100 ปีแปลว่าอะไรฮุนเซนเขาเป็นคนแบบเนี้ยนะครับทีนี้ต้องเข้าใจว่าปัญหาของเรื่องทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปนะครับมันเป็นปัญหาที่ตัวฮุนเซนคือถ้าฮุนเซนเขาใช้เหตุใช้ผลแล้วแสวงหาความร่วมมืออยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอย่างสันติเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการปักปันเขตแดนก็ทำมาได้เยอะแล้วทำมาได้เกินครึ่งทางแล้วนะครับสนธิสัญญาระหว่างเรากับฝรั่งเศสมันก็เอาตามนั้นอ่ะสันปันน้ำใช่ไหมครับคือถ้าหากว่าไม่เจตนาในทางไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับปัญหาคงไม่เกิดแต่ว่านี่คือปัญหาของเขาแล้วเขาก็ใช้ประชาชนเป็นเหมือนเป็นโล่มนุษย์นะคือหมายถึงว่าใช้เรื่องชาตินิยมมาเพื่อให้ประชาชนเขาเนี่ยมาเกลียดเราเพราะถ้าหากว่าถึงแม้เขาจะไม่ชอบฮุนเซนแต่เลือกระหว่างไทยกับฮุนเซนเขาก็ถือว่าไทยเป็นศัตรูร่วมเขาก็จะมารักฮุนเซนมันเป็นแบบเนี้ยที่เขาทำมาตลอดในกระทั่ง2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาลงจากอำนาจไม่ลงจากอำนาจลงจากตำแหน่งนายกเลือกตั้งเมื่อพอดีเลือกตั้งปีเดียวกันกับเราเมื่อ2 ปีก่อนนะครับปี66ฮุนมาเน็ตก็ขึ้นมาแต่คุณกายรู้ไหมครับว่าตำแหน่งประธานวุฒิที่สภาเนี่ยใหญ่ขนาดไหนผมพูดโดยเร็วๆนะตอนนี้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญกัมพูชาไปแล้วไปเปิดดูทุกมาตราเลยศึกษาอาจารย์ที่1ครับใหญ่ยังไงเป็นประธานคณะกรรมการราชบัลลังก์ถ้าหากมีการเลือกพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปฮุนเซนเป็นคนเลือกแล้วถ้าหากพระมหากษัตริย์นะครับมีอันเจ็บป่วยนะครับถึงขนาดปฏิบัติหน้าที่ตามปกติไม่ได้ใช่แค่นี้นะแค่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติไม่ได้คนรักษาการเนี่ยนะครับเป็น acting head of state นะครับก็คือประธานวุฒิสภาก็คือฮุนเซนเป็นผู้สำเร็จราชการที่รักษาราชการในตำแหน่งประมุขของประเทศคือฮุนเซนนะครับแล้วจะหมอเนี่ยใครจะไปตรวจล่ะจะหมอจากไหน
ก็ประธานวุฒิสภาเป็นคนเลือกหมอเองนึกออกไหมคือถ้าผมอยากจะมาเป็นผู้สมัครราชการเนี่ยผมก็หาหมอไปบอกว่าเนี่ยมีอาการไม่ปกติให้พักก่อนผมขอประมาณนี้เลยนะครับคือแล้วมันเป็นโครงสร้างที่ประธานวุฒิสภาอยู่ในทุกอนูเช่นในการเลือกตุลาการรัฐธรรมนูญ3 คนเนี่ยมาจากสภาผู้แทนก็สภาผู้แทน125 คนนะครับเป็นของพรรคประชาชนกัมพูชาของคุณเซนเนี่ย120 คนโอ้ฮะเบ็ดเสร็จเลยก็แน่นอนพรรคฝ่ายค้านเขายุบไปแล้วไงพรรคของสมรังสีใช่ไหมครับ120จาก125อีก3 คนมาจากไหนครับอีก3 คนก็มาจากในส่วนของเขาจะมีกรรมการสูงสุดของฝ่ายตุลาการคณะกรรมการสูงสุดฝ่ายตุลาการเนี่ยนะครับก็เป็นคนเลือกศาลเลือกอัยการนะครับประธานของกรรมการในการเลือกตุลาการต่างๆเนี่ยนะครับก็คือพระมหากษัตริย์แล้วก็ประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์รัฐมนตรียุติธรรมอ่านดูไม่มีประธานวุฒิแต่ปรากฏว่าเขาเขียนไว้ต่อท้ายครับว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถมอบผู้แทนเป็นประธานแทนได้ผมว่าละก็เลยไปค้นข้อมูลต่อปรากฏว่าสมเด็จศรีหมุนีตั้งฮุนเซนเป็นประธานกรรมการคัดเลือกศาลก็ไม่ง่ายคือคุมหมดเลยเห็นความยิ่งใหญ่ของฮุนเซนทุกสิ่งอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยตุลาการศาลนูนก็มาจากเขาศาลอัยการทั้งประเทศเขาก็เลือกพระมหากษัตริย์เขายังเลือกเลยคืออันนี้เลยทำให้มันเป็นระบอบฮุนเซนยิ่งใหญ่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำคือว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะทำยังไงนะครับให้มันมีการไม่ให้เกิดปัญหานะครับในแบบที่เรียกว่าในคราวนี้เนี่ยถ้าหยุดยิงกันซึ่งควรจะทำได้ก่อนปีใหม่ต้องให้จบเร็วๆรอบนี้นะทำยังไงให้ไม่เกิดขึ้นมาอีกก็ต้องดูบทเรียนในคราวที่แล้วในอดีตด้วยอาจารย์นะใช่ในครั้งที่แล้วที่คือบอกว่าอันที่1เนี่ยต้องเอากำลังออกนะต้องมี AOT มาดูทุนระเบิดไม่มีเนี่ยต้องเอาใหม่ฮะรอบนี้ถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยต้องให้เอาออกจริงให้จบแบบสิ้นสุดเลยสิ้นซากไปเลยหมายถึงว่าก็ต้องให้มีการปฏิบัติตามข้อตกลงจริงๆได้เลยฮะหยุดยิงจริงๆอาจารย์สั้นๆนิดหนึ่งฮะประชุม24 ธันวาคมนี้ GBC ให้น้ำหนักไหมผมยังไม่คาดหวังอะไรมากก็จะออกมาคล้ายๆเดิมให้2 ประเทศไปแสวงหาสันติภาพไปเจรจาพูดคุยเหมือนเดิมไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้คาดหวังเอาเรื่องของชายแดนกันแล้วเดี๋ยวพักกันครู่เดียวผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูการเมืองในบ้านเราบ้างเมื่อสักครู่อาจารย์ก็ไปฉายภาพการเมืองในกัมพูชาแล้วบ้านเราล่ะคะแนนความนิยมพรรคการเมืองต่างๆเป็นอย่างไรณนาทีนี้พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในถกไม่เถียงครับสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3 สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตนับถอยหลังสู่วันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 69 นะครับแต่ละพรรคเองก็มีความเคลื่อนไหววันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทั้ง 33 เขตพรรครวมไทยสร้างชาติก็เปิดตัวแคนดิเดต 3 คนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับไปดูสวนดุสิตโพลกันหน่อยนะครับก็ไปสำรวจความเห็นประชาชนทั่วประเทศนะครับเรื่องว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 69 ผลสำรวจพบว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเริ่มตีตื้นขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ2นะคือที่ประชาชนเนี่ยให้ความนิยมนะครับคะแนนของพรรคเพื่อไทยเริ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับ
นิดาโพลเองก็เปิดผลสำรวจความนิยมกระแสการเมืองในกรุงเทพมหานครครับนะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้นะครับนะตามมาด้วยแคนดิเดตของพรรคประชาชนนะตอนนี้ก็ถือว่ายังคงแซงพรรคภูมิใจไทยอยู่ครับนะในมุมนี้ต้องถามอาจารย์ยุทธพรกันหน่อยกระแสความนิยมทางพรรคการเมืองตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะแน่นอนครับเพราะว่ายิ่งเข้าสู่โค้งสุดท้ายการเลือกตั้งเนี่ยมันมีปัจจัยระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นอีกหลายอย่างนะครับณวันนี้เนี่ย40 กว่าวันนะครับก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะครับและยังจะมีเวทีดีเบตนะครับที่รออยู่อีกหลายเวทีเพราะอย่าลืมว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยเวทีดีเบตนั้นมีส่วนสำคัญมากนะเพราะว่าเราย้อนกลับไปดูในการเลือกตั้งเมื่อปี2566นะครับแรกสุดเนี่ยในช่วงแรกๆการเลือกตั้งเนี่ยคุณอุ้งอิงนี่โผล่มาอันดับหนึ่งแข่งกับพลเอกประยุทธ์คุณพิธาเนี่ยไม่มีชื่อติดเลยนะครับแต่โค้งสุดท้ายคุณพิธาขึ้นเวทีดีเบตแล้วก็เก็บโกยคะแนนเสียงเป็นสปริงบอร์ดกระโดดเด้งขึ้นมานำพรรคเข้าสู่อันดับหนึ่งได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยระยะสั้นที่ยิ่งนับวันเนี่ยจะยิ่งมีการเปิดตัวแคนดิเดตของแต่ละพรรคเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะในกรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกว่าโอกาสเพื่อไทยอาจจะไม่ถึง100นะแต่ผมเป็นคนเดียวที่บอกว่ายังมีโอกาสถึง100นะครับแล้วเพราะนั้นพอเปิดตัวแคนดิเดตออกมาเนี่ยนะครับคะแนนนิยมที่มีต่อตัวแคนดิเดตนะก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ดึงคะแนนเสียงให้พรรคนั้นเนี่ยขึ้นมาได้มีโอกาสที่จะถึง100 บวกลบนะครับและในขณะเดียวกันพรรคประชาชนเสียงที่มาดีโดยตลอดเนี่ยนะความขัดแย้งในพรรคเนี่ยจะทำให้คะแนนตรงเนี้ยลดลงหรือไม่นะครับแต่ณตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยยังเป็นที่หนึ่งอยู่ละนะครับแล้วก็อาจจะเบียดขึ้นมาด้วยพรรคภูมิใจไทยนะคือภูมิใจไทยหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมในผลสำรวจอะไรต่างๆไม่เคยมีเกิน 10% หรืออะไรทำไมก็จะมาอันดับ1อันดับ2ได้ยังไงปัจจัยในการตอบเรื่องของโพลต่างๆกับปัจจัยในการเลือกตั้งมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาในโพลแต่ว่าอาจจะมาในสนามเลือกตั้งก็ได้นะครับเพราะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ปฏิเสธหรือว่าประมาทพรรคภูมิใจไทยเลยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะผมว่า3พรรคเนี่ยก็จะแข่งกันเองเป็นหลักนะครับนอกนั้นก็มีพรรคขนาดเล็กขนาดกลางอะไรบ้างตามมานิดหน่อยเช่นกล้าทำประชาธิปัตย์นะหรือว่าพรรคตั้งใหม่อะไรต่างๆนะเรื่องความนิยมจุดเปลี่ยนจะเป็นเรื่องของการจัดเวทีดีเบตและการเปิดตัวทีมงานแคนดิเดตเนี่ยนะครับจุดยืนทางการเมืองแล้วก็นโยบายต่างๆนะอาจารย์ปริญญาไม่ถึง1 นาทีครับจุดเปลี่ยนทางทีวีนะเดี๋ยวเราคุยต่อออนไลน์เวลาเร็วมากเลยความนิยมต่างๆมันเปลี่ยนแปลงตลอดอาจารย์ว่าปัจจัยสำคัญอยู่ที่อะไรบ้างอย่างนี้ครับตัวเลขของนิดาโพนะครับคือ 32% นะครับที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกพรรคใดนะครับพอถึงวันเลือกตั้งจริงนะครับผมดูย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อนคนงดออกเสียงในแบบแบ่งเขตเนี่ย2% แบบบัญชีรายชื่อ 1% ว่าง่ายคือจาก 32 เนี่ยมันจะลงเหลือแค่ 1 หรือ 2% ที่งดออกเสียง 30% เนี่ยคือตัวเลขที่ทุกพรรคต้องชิงกันขณะนี้3พรรคหลักเนี่ยก็ยังอยู่ใน3พรรคที่เราคาดการณ์กันนะครับมีส้มมีน้ำเงินมีแดงเพียงแต่ว่าพอคุณยศนันท์เปิดตัวดูเหมือนว่าจะทำให้กระแสของแดงตีตื้นขึ้นมาชิงที่2ทีนี้ยังยากจะบอกนะครับนี่ยังห่างจากวันเลือกตั้งอีกเดือนกว่าแล้วข้อสำคัญคือเราจะวิเคราะห์ได้แม่นขึ้นคือหลังจาก31 มกราไปแล้วเมื่อทุกพรรคสมัครทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีและว่าที่นายกครบทั้งหมดเป็นยังไงแล้วก็เหตุผลทำไมต้องไปสุพรรณที่แรกด้วยคุณยศนันท์เดี๋ยวพักทางทีวีครู่เดียวนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยี AI ที่กัมพูชาใช้โจมตีเราด้วยว่าเราสร้างภาพเรื่องราวขึ้นมาที่แม่ทัพกุ้งไปปราสาทตาควายพักทางทีวีก่อนเดี๋ยวติดตามมาต่อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับอยู่กับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเราในรายการวันนี้รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและด้านซ้ายมือของผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้คุยกันนะครับต่อเนื่องจากทีวีนะฮะเรื่องของความมั่นคงเรื่องของชายแดนที่มันจะไปโยงกับเรื่องการเมืองในประเทศไปสู่การเลือกตั้งที่จะกำหนดจุดเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยที่มีการเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์ 2569นะวันนั้นเองการสู้รบจะจบลงแล้วจริงหรือไม่ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์แล้วถ้าไม่จบมันจะส่งผลไปถึงวันเลือกตั้งวันนั้นด้วยหรือไม่และการเดินทางผ่านไปจนถึงวันนั้นเนี่ยนะครับความนิยมของพรรคการเมืองต่างๆจะเป็นอย่างไรอย่างที่เราคุยกันไปทางทีวีนะครับนะภาพกราฟิกขึ้นมาหน่อยสวนดุสิตโพลกับนิดาโพลเราเปรียบเทียบกันเลยนะครับอย่างสวนดุสิตโพลที่มีการสำรวจเนี่ยนะครับสรุปง่ายๆก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเริ่มตีตื้นขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ2ที่ประชาชนเลือกเลยนะครับนะส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครที่นิดาโพลไปสำรวจความนิยมนะเฉพาะกรุงเทพมหานครในวันที่15 ถึง 18 ธันวาคมเนี่ยนะครับพบว่า
อันดับหนึ่งคือยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้นะครับในส่วนของดีด้าโพนะส่วนนายกเองก็เช่นเดียวกันครับตัวเลขสูงถึง 47.25% บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนอันดับ2รองมานะก็คือเป็นพรรคประชาชนรวมไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชนก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิด้วยครับอาจารย์ปริญญาครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนกรุงเทพก็จะเป็นคนที่ขอดูก่อน ยังไม่รู้ ยังไม่ตัดสินใจ มากที่สุด ครับ นะครับทั้งประเทศเนี่ย32%ถ้าดูจากของนิดาโพลนะค ครั รับบ แต่กรุงเทพคือ 40% นะครับที่ยังไม่ตัดสินใจอันนี้คือทำให้ตรงเนี้ยคุณกายสังเกตไหมว่าข่าวนั้นมีพรรคใหม่เกิดขึ้นเยอะเยอะมากอย่างที่ไม่ผมหมายถึงว่าพรรคใหม่มันก็มีเรื่อยๆแต่คราวนี้เป็นพรรคใหม่ที่มีคนดังจำนวนมากอะ ครับ นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนรู้สึกว่าคนไม่พอใจกับตัวเลือกที่มีอยู่ใช่ไหมทำให้คนยังตอบว่าไม่เลือกใครเยอะขนาดนี้ ครับ ดังนั้นแปลว่าพรรคใหม่น่าจะมีโอกาสได้ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเลยปรากฏการณ์ที่สะท้อนออกมาว่าเรามีพรรคใหม่ที่เป็นระดับคนดังๆเนี่ยนะครับมาเปิดมาตั้งพรรคกันเยอะ ครับ นะครับแต่แน่นอนครับตัวเลขเนี้ยพูดกันไม่อ้อมค้อมนะครับในแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคเล็กเขามีโอกาสตรงไหนรู้ไหมเพราะประเทศเป็นเขตเลือกตั้งผมเป็นเบอร์หนึ่ง ครับ ผมต้องการ 350,000 คะแนนนี่พูดกลมๆนะครับถ้าพูดถึงว่าคนมาเลือกตั้งสัก 75%เท่าคราวที่แล้วความจริงปั๊ก็แปลกนะครับไม่ถึง 80ก็จริงติดไปแค่75มาหลายรอบแล้ว ครับ ก็เรามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าใจว่าปีนี้คง52ล้าน53ล้าน ครับ นะครับก็แปลว่าคนมาเลือกตั้งคงสักประมาณ 75%หักบัตรเสียหักงดออกเสียงออกก็สัก36ล้าน35ล้าน ครับ นะครับก็แปลว่า 1%หนึ่งที่นั่งถูกไหมเพราะมี100ที่นั่งก็ถักประมาณ 350,000 ก็ได้เป็นสส 350,000 360,000ผมเป็นเบอร์หนึ่งผมก็มีโอกาสได้ใช่ไหมครับแต่ขณะที่พรรคเล็กเนี่ยนะครับถ้าหากไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เดิมจริงๆเนี่ย ครับ ในแบบแบ่งเขตเนี่ยจะสู้ยาก ๆ จะสู้ยากในแบบแบ่งเขต ๆ นะครับแต่ว่าในแบบที่เป็นบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคเล็กก็จะมีโอกาส ครับ ผมคิดว่าคุณกายจำปี 54 ได้ไหมครับ ระบบเลือกตั้งเราตอนนี้เหมือนมันปี 54 ได้เลยความจริงก็เหมือนปี 54 ก็เหมือนครั้งที่แล้วด้วยปี 66 นะครับ ปี 54 เนี่ยมันมีสสบัญชีรายชื่อ 125 คน ครับ มากกว่าเขาเนี่ยเขานี่มี101จำได้ไหมคุณชูวิทย์ พรรครักประเทศไทยได้ไป 4 ที่นั่งสร้างปรากฏการณ์คราวนี้ผมว่าหลายพรรคเองก็ หวังว่าเป็นอย่างนั้น จะได้อย่างนั้น เป็นโอกาส นะครับคุณชูวิทย์ได้คะแนนเท่าไหร่รู้ไหมครับ 998,000 คะแนนได้สสไป4 คน 4 คนด้วยกลไกของการได้มา คือผมเรียนว่าพอดีตอนนั้นสสบัญชีชื่อมันมีเยอะด้วยนะครับทีนี้สรุปเนี่ยนะครับแต่ว่าพรรคหลักๆ ที่จะเป็นตัวหลักในการตั้งรัฐบาลก็คงยังหนีไม่พ้น3พรรคหลักนะครับโดยที่ตอนนี้ยากจะตอบนะครับคือทั้ง3พรรคเนี่ยทั้งส้มน้ำเงินแดงก็มีจุดเด่นคนละอย่างพรรคส้มเนี่ยเขาเป็นแชมป์เก่าใช่ไหมฮะเคยได้151 อันดับหนึ่งเลย แชมป์เก่านะครับแล้วก็ในแง่ของคะแนนปฏิริษีเนี่ยดูจะโดดเด่นที่สุดนี่คือจุดเด่นของเขาใช่ไหมครับส่วนพรรคน้ำเงินก็ได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมฮะเป็นรัฐบาลแล้วก็มีการเก่งกันว่าบรรดาบ้านใหญ่ว่านี่ มาอยู่ น่า ที่ จะ นี่ ได้ นะ เป็นรัฐบาลต่อ ๆ ก็เลยเกิดการตอนนี้ตัวเลขผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ60 คนนะครับ บ้านใหญ่ อย่างชาติพัฒนาเนี่ย ครับ เขาบอกว่าเขายังไม่เลิกพักนะแต่สสเก่ามาทุกคนอะแต่พักพัฒนายังอยู่นะอันนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เหมือนไม่ส่งผู้สมัครในนามพรรค แล้วก็แปลกด้วยเพราะพรรคเพื่อไทยก็ลงไปเจาะคุณยศนันท์ไปเลยนะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เหมือนกับได้ความสดใหม่คนของอาจารย์เชนเข้ามานะครับแต่ว่ามันต้องดูเรายาวๆไปนะครับ ว่าในแง่ของพรรคนะครับซึ่งต้องเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีจุดอ่อนอยู่ลึกนิดหนึ่งอาจจะไม่นิดก็ได้หรือนิดก็ได้แล้วแต่เขาจะแก้ยังไงนะครับคือจำได้ไหมครับเขาหาเสียงคุณแพทองธารว่ายังไงนโยบายดีใครก็พูดได้แต่ทำได้ แต่ทำเป็นคือพรรคเพื่อไทยทีนี้ปรากฏ2 ปีเนี่ยที่เป็นนายกอยู่อาจจะไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องรอดูว่ามีคุณยศนันท์เข้ามาแล้วจะช่วยฉุดขึ้นไปได้ขนาดไหนแล้วอย่างการที่มีคุณยศนันท์เข้ามาเนี่ยนะถามอาจารย์ยุทธพรบ้าง ครับ มันเริ่มมีตัวเลขออกมาว่ามันเริ่มตีตื้นขึ้นมาได้ช่วยพรรคเพื่อไทยได้ระดับหนึ่งความนิยมเริ่มกลับคืนมารวมไปถึงการที่ไปลงพื้นที่เวทีหาเสียงครั้งแรกที่สุพรรณบุรีมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างอาจารย์ที่ไปสุพรรณบุรีเนี่ยนั่นก็คือการพุ่งเป้านะครับไปที่ฐานสำคัญของพรรคภูมิใจไทยณวันนี้ซึ่งอดีตก็คือพรรคชาติไทยพัฒนานะแต่อันที่จริงเนี่ยถ้าย้อนไปดูนะครับในการเลือกตั้งปี 6เนี่ยคุณเศรษฐาก็ไปบุกครั้งแรกเนี่ยที่จังหวัด
สุพรรณเหมือนกัน พิจิตรครับ อ๋อพิจิตร ใช่ มันต่างกันยังไงฮะวันนั้นกับวันนี้พิจิตร ณวันนั้นพิจิตรคือฐานของพลังประชารัฐนะครับและพลังประชารัฐก็คือคนที่เป็นรัฐบาลในปี 2562 นะครับทั้งที่เพื่อไทยเนี่ยคือได้อันดับหนึ่งแต่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วปรากฏว่าพลังประชารัฐจัดตั้งได้เวทีแรกคุณเศรษฐาไปบุกพิจิตรเหมือนกันเลยนั่นคือฐานพลังประชารัฐพอวันนี้เป็นรัฐบาลภูมิใจไทยนะแม้ว่าสุพรรณอดีตบอกว่าเป็นชาติไทยพัฒนาแต่วันนี้เขามาละนะเขามาอยู่ในภูมิใจไทยแล้วก็เท่ากับว่าเป็นภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการไปเปิดตัวนะก็เป็นยุทธศาสตร์เหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยทำเมื่อปี 66 นั่นแหละนะคือไปบุกเป้าใหญ่เลยนะครับและยิ่งวันนี้เนี่ยชาติไทยพัฒนาเองก็ยังต้องรักษาฐานที่มั่นที่สุพรรณบุรีนะครับเพราะพอย้ายมาพักเนี่ยก็ต้องเป็นบทพิสูจน์แหละครับว่าตกลงแล้วฐานแฟนคลับคะแนนนิยมนะของตระกูลศิลปะอาชาและตระกูลอื่นๆที่มาด้วยกันเนี่ยในสุพรรณเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมไหมเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วในปี 66 เนี่ยตัวเลขบัญชีรายชื่อเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าสุพรรณบุรีนั้นต้องเป็นฐานของชาติไทยไม่ใช่นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับในส่วนบัญชีรายชื่อนะแต่ที่ตึงได้นั้นก็คือบรรดาเรื่องของตระกูลการเมืองนะครับเรื่องของเสียงระดับพื้นที่แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยที่สวนบุรีก็ไม่ใช่ตระกูลศิลปะอาชาอย่างเดียวมีเที่ยงธรรมมีโพธสุทนมีอะไรต่างๆด้วยเพียงแต่เขาประสานความร่วมมือกันได้แต่ว่าอันนี้ก็น่าสนใจว่าเป็นเวทีแรกของคุณยศนันท์นะครับและในแง่ตัวบุคคลเนี่ยอาจารย์เชนเองนั้นเนี่ยก็เน้นในเรื่องการขายความรู้ขายความคิดขายวิสัยทัศน์ซึ่งนี่แหละครับคือการเมืองที่จะเป็นมิติใหม่หลังจากนี้นะไม่ใช่เกิดกับพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะครับพรรคประชาชนเขาก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วพรรคประชาชนเองเนี่ย3 คนที่เปิดตัวมาก็เน้นขายความคิดวิสัยทัศน์หมดไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งคุณไหมหรือว่าอาจารย์ต้นก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการเลือกตั้งในปี 66 เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายละที่เป็นการเมืองแบบเก่าการเมืองแบบเก่าคืออะไรการเมืองแบบเก่าคือการเมืองในเรื่องของตระกูลการเมืองการเมืองในเรื่องของการใช้เงินวันนี้หลายคนบอกแดงร่วงม่วงเอาเทากานะต้องจบได้ละเรื่องแบบนี้ต้องเลิกนะครับและเนี่ยเดียวกันการเมืองในลักษณะของตระกูลการเมืองโดยไม่ได้ดูความสามารถของบุคคลเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการเมืองที่มันล้าหลังไปแล้วนะครั้งนี้ผมว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่ยังอยู่กับเรื่องแบบนี้อนาคตแต่ละพรรคจะนำเสนอการขายความคิดขายผู้นำขายจุดยืนนะครับขายนโยบายขายในเรื่องวิสัยทัศน์กันแล้วแล้วการเข้ามาของอาจารย์เชนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนอันนึงละนะครับในส่วนของเพื่อไทยแต่แน่นอนคำถามมันเกิดตั้งแต่วันแรกแล้วถึงบทบาทความเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรอันนี้ก็คือสิ่งที่พรรคก็ต้องแก้โจทย์ในสนามเลือกตั้งกันต่อไปนะครับเนี่ยเดียวกันแต่ว่าพรรคก็มีการบ้านคนละแบบละนะในการที่ต้องไปแก้กันต่อครับฟังอาจารย์เนี่ยดูมีความหวังเรื่องการเปลี่ยนการเมืองกำหนดทิศทางประเทศนะครับแล้วอย่างวันนั้นเนี่ย8 กุมภาพันธ์เราจะเห็นอะไรบ้างอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกไว้ว่าเราตัวเลขคนมาใช้สิทธิ์นะมาสัก 75% นะครั้งนี้มีโอกาสที่จะเห็นตัวเลขใหม่ไหมครับผมไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะอย่าลืมว่าการเลือกตั้งในปี 2566 นั้นเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่มีความตื่นตัวสูงมากแล้วก็มีคนใช้สิทธิ์ 75% กว่าซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของประเทศไทยเลยตรงนั้นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นหนึ่งก็คือว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่าอำนาจคสช.คลายตัวค่อนข้างเยอะนะคือปี 62 เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังการสิ้นสุดของคสช.อย่างเป็นทางการก็จริงแต่อำนาจคสช.ไม่ได้คลายตัวไงนะพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมานะครับแม้ว่าจะผ่านการเลือกตั้งนะครับมาแล้วพอปี 66 เนี่ยอำนาจคสช.เริ่มคลายตัวและประกอบกับสถานการณ์โควิด 19 นะก่อนหน้านั้นนะมีข้อวิจารณ์ถึงรัฐบาลถึงการแก้ปัญหาอะไรเยอะแยะเลยนะครับและในขณะเดียวกันเรื่องของม็อบปี 63-64 ม็อบเยาวชนคนรุ่นใหม่นะจากการยุบพรรคอนาคตใหม่นะแล้วก็มาเกิดเป็นพรรคก้าวไกลก็เกิดกระแสต่อต้านเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นแรงส่งที่ทำให้คนก็ต้องการออกไปแสดงพลังผ่านการเลือกตั้งในปี 66 นะครับแต่ณวันนี้ถามว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงส่งบ้างล่ะมันก็มีระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เยอะถึงขนาดที่ว่าเราจะคาดหวังว่าจะทะลุ 75 นี่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจแล้ววันนี้ได้สักประมาณ70ผมถือว่าเก่งแล้วนะครับ70ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเก่งแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วครั้งนี้เนี่ยมันมีประเด็นอยู่ใน3ระดับในการเลือกตั้งประเด็นระดับสากลเนี่ยเช่นเรื่องของโลกร้อนเรื่อง AI ต่างๆนะครับแต่ละพรรคก็จะมีนโยบายเรื่องเหล่านี้อันที่2มาคือประเด็นระดับโครงสร้างในประเทศเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำนะแล้วก็3ก็คือประเด็นร่วมสมัยนะเช่นเรื่องของทุนเทาการเมืองสีเทาสแกมเมอร์การบริหารจัดการภัยพิบัติภาครัฐนะครับน้ำท่วมอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยและรวมไปถึงไทยกัมพูชาอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่เป็นแรงส่งได้แต่ยังไม่มั่นใจว่ามันจะแรงเท่ากับในปี 66 ไหมนะในปี 66เห็นได้ว่ากระแสที่ตอนนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาใช้คือมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราโอ้มันเป็นแรงส่งมากๆเลยนะแต่วันนี้เนี่ย
เขาปล่อยเรื่องมีเทาไม่มีเราอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมามันยังไม่ได้เป็นแรงส่งขนาดนั้นนะแล้วอย่างในมุมของอาจารย์ปริญญาเลยครับเราจะเห็นการเมืองใหม่ไหมอย่างที่อาจารย์ยุทธพรบอกไปเมื่อสักครู่นี้อาจารย์คือคนก็มองว่าเราอาจจะเห็นการเมืองที่ไม่เหมือนเดิมอำนาจของบ้านใหญ่อาจจะไม่ขลังเหมือนในอดีตคือมันอย่างนี้ครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าบ้านใหญ่แพ้ในเขตเมืองนะครับหรือจังหวัดที่มีความเจริญเศรษฐกิจสูงบ้านใหญ่แพ้เยอะผมเข้าใจว่าตอนนี้มันจะเกิดการแก้เกมนะครับให้มองที่ผู้สมัครแบบแบ่งเขตของพรรคภูมิใจไทยนะครับเอาง่ายๆครับจังหวัดสมุทรปราการกับชลบุรีคือตัวอย่างนะครับถ้าหากบ้านใหญ่ที่เคยแข่งกันแล้วคะแนนตัดกันแล้วก็พรรคส้มเข้าถ้าหากเข้ามาอยู่ในพรรคเดียวกันแล้วตกลงกันได้คนหนึ่งลงเขตอีกคนไปอยู่บัญชีรายชื่ออันนี้ส้มก็จะสึกหนักอันที่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยบ้านใหญ่คือหมายถ้าบ้านใหญ่เคลียร์กันได้นะครับมันก็จะเป็นกลับไปหาบ้านใหญ่คือผมยังคิดว่าบ้านใหญ่ยังมีบทอยู่มากทีนี้ผมยังคิดว่าเรื่องกระสุนที่เราพูดกันอยู่เนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรกกตนะแต่ผมคิดว่าเราคาดหวังกกตมากกว่านี้เอาง่ายๆครับเลือกตั้งปี66เนี่ย14 พฤษภาคม 256เนี่ยกกตไม่แจกใบอะไรใครแม้แต่คนเดียวนะสอยทีหลังก็ไม่ส่งให้ศาลฎีกาด้วยคือไม่มีทั้งก่อนทั้งหลังไม่มีเลยเงียบไปเลยความจริงแล้วเนี่ยผมถามว่าเราคาดหวังกกตนะครับที่จะมาดูแลว่าไอ้เรื่องของกระสุนพวกนี้ต้องไม่มีมันต้องแข่งกันด้วยนโยบายเรื่องเจตจำนงของประชาชนว่าอยากได้ใครก็เลือกอย่างที่อยากได้ใช่ไหมครับประชาชนมี2คะแนนในมือแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีเขาจะเลือกใครก็เป็นเรื่องของประชาชนใช่ไหมครับแล้วรัฐบาลก็ตั้งขึ้นมาจากผลการเลือกตั้งทีนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้กระบวนการเนี้ยนะครับมันเพี้ยนไปเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการมีกระสุนเนี่ยนะครับทั้งที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับทุกคนก็พูดว่าหลายพื้นที่มันมีปัญหาแต่ว่าเอ๊ะทำไมกกตท่านดูเอาง่ายๆอย่างตอนนี้ท่านต้องปรามละแต่ท่านเลขาปรากฏไปปรามเรื่องอื่นเช่นล่าสุดเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าประชามติเนี่ยนะรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยไปพูดรณรงค์ไม่ได้นะให้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบไม่ได้นะซึ่งท่านอาจจะไม่ได้ดูมาตรา 17 มาตรา 17 ของพรบประชามติเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกับประชาชนและกลุ่มต่างๆเลยนะครับที่จะรณรงค์เรื่องประชามตินะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็พูดติเพื่อก่อนะครับคืออยากให้กกตมีบทบาทนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เรามีความกังวลใจว่ามันตอนหลังมาเนี่ยนะครับมีนักการเมืองหน้าใหม่ๆหลายท่านที่เหมือนกับมีความเชื่อมโยงกับพนันออนไลน์แล้วก็เป็นแหล่งทุนในการเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยตรงนี้มันต้องให้ไม่มีแต่เรื่องนี้ผมแค่ตรงเนี้ยกกตต้องแต่พูดกันมาอยากให้กกตมาปรามตรงนี้นึกออกไหมพูดมาตลอดแล้วก็ทำให้สำเร็จแต่ก็ไม่ปิดประตูว่าทำไม่สำเร็จคือเอางี้ดีกว่านะครับผมพูดอย่างนี้นะครับว่ากกตอยากให้สำเร็จเนี่ยต้องปรึกษาพรรคการเมืองมันต้องเป็นการเอาพรรคการเมืองมาตกลงกันว่าทำยังไงให้มันหมดไปมันคือผมหมายถึงว่าไปดูกกตนะทั่วโลกกกตทั่วโลกเนี่ยคือพรรคการเมืองอดีตพรรคการเมืองนะครับเข้ามาคุยกันมันในเมื่อต่างคนมานั่งคุยกันแล้วมันก็คุมเชิงกันอยู่ไงมันก็โกงกันไม่ได้ระบบของเราเนี่ยมีปัญหาครับว่าท่านไม่เก่งหรือเปล่าไม่เป็นอันนี้ไม่รู้แรงไปหรือเปล่าแต่ว่าผมเองคิดว่าถ้าหากว่าผลที่ออกมาเนี่ยประเมินผลมันออกไปในทางอย่างนั้นก็ไม่อยากจะบอกว่าไม่เก่งไม่เป็นนะครับแต่ผมคิดว่าประชาชนคาดหวังมากกว่านี้แล้วผมก็ตอนนี้ท่านต้องออกมาปรามแล้วข้อที่2ครับท่านต้องปรามเรื่อง hate speech ตอนนี้ hate speech คือพูดให้เกลียดชังกันเนี่ยมันเยอะมากดูสิไม่ต้องดูไหนไกลหรอกครับดูแค่ในคอมเมนต์ของคุณกายเนี่ยเราเห็นต่างกันได้แต่อย่าเกลียดชังกันประเทศเดียวกันนะครับคือมันจบหีบบัตรเลือกตั้งนะครับตอนนี้มีการใส่ไฟกันเพื่อให้ไปเลือกมันก็มีวาทกรรมอยู่ไม่เห็นว่ามีอยู่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยกกตต้องมาปรามเรื่องพวกนี้สิครับแต่คนชาวบ้านนะถ้าถามอาจารย์ยุทธพรตอบแหมแก้ไม่ได้หรอกผมนิดเดียวนะพูดให้เห็นความหวังนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่หลังจากรัฐธรรมนูญ 2540 เป็นต้นมาที่เรากำลังจะมีการเลือกตั้งครั้งที่3โดยไม่มีการรัฐประหารคือหมายถึงว่าให้ต่อเนื่องไปเถอะประชาชนจะตัดสินใจกันเองว่าใครเป็นรัฐบาลด้วยคะแนนเสียงในมือของเรานะครับให้รัฐประหารเนี่ยหมดไปแล้วเดี๋ยวรัฐธรรมนูญตรงไหนมีปัญหาก็มาแก้กันหลังเลือกตั้งแต่ทีเนี้ยมันคือสิ่งที่
ผมคิดว่าเราต้องยอมรับว่าเราสามารถจะเห็นต่างกัน และเลือกพรรคการเมืองต่างกันได้ สุดท้ายก็จบ ด้วยคะแนนเสียงประชาธิปไต ครับ ย เหมือนฟุตบอลน่ะมันแข่งกันเล่นกันตามกติกา ใช่ครับไอ้ประเด็นเรื่องของความไม่ปกติที่วันนี้ชาวบ้านบอกว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องกระสุนเนี่ยที่อาจารย์ปริญญาเข้าใจว่าพยายามกกตมีอำนาจใช่ไหมล่ะในการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าชาวบ้านบอกแก้ไม่ได้เราก็พูดมาทุกยุคทุกสมัยอาจารย์ ครับ คือกกตเองเนี่ยเป็นความหวังตอนปี 2540 นะรัฐธรรมนูญปี 40 เราบอกว่าการที่เราให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยบริหารจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีความไม่เป็นกลางการถูกแทรกแซงจากอำนาจรัฐอะไรก็ดีนะแล้วก็การมีกกตก็จะแก้ปัญหาที่สุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกกตก็ดีหรือองค์กรอิสระอื่นๆก็ดีเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่านี่ก็คือการขยายฐานของระบบราชการไงเช่นกกตเนี่ยก็เหมือนกระทรวงเลือกตั้งนะครับแล้วก็ไปมีหน่วยงานในระดับจังหวัดนะสำนักงานกกตจังหวัดอะไรต่ออะไรสถาปนาเครื่องแบบอะไรแบบเนี้ยยิ่งทำให้กระบวนการเหล่านี้มันห่างออกจากประชาชนวันนี้การเลือกตั้งจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องใกล้ชิดประชาชนครับนะแล้วแม้กระทั่งแม่แบบของกกตเนี่ยเราบอกว่าเราเอามาจากนำเฟลฟิลิปปินส์อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตรงนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเริ่มต้นจากการเป็นองค์กรภาคประชาสังคมก่อนนะเมื่อประสบความสำเร็จที่เอากฎหมายลงไปสถาปนาแต่เราเอากฎหมายสถาปนาองค์กรขึ้นมาก่อนนะมันก็เลยทำให้กระบวนการทำงานและวัฒนธรรมองค์กรที่โอนย้ายบรรดาเจ้าหน้าที่มาจากหน่วยงานต่างๆมาสู่องค์กรเหล่านี้ที่เป็นองค์กรตั้งใหม่เนี่ยมันก็เลยติดวิธีคิดแบบระบบราชการมานะเช่นจะจับเรื่องของการเลือกตั้งก็บอกไปเอาหลักฐานมาสิอะไรต่างๆเนี่ยไอ้แดงร่วงม่วงเอาเทากาอะไรที่ว่าเนี่ยมันจะเอาหลักฐานไหนล่ะครับนะเคยจับได้บ้างไหมก็มีบ้างละนะแต่ว่ากระบวนการในการที่จะทำให้การเลือกตั้งเสรีและเป็นธรรมเนี่ยอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่เราต้องการให้มีกกตเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้นะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า free and fair election เนี่ยเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมเสรีคืออะไรเสรีก็คือหมายถึงว่าต้องให้ผู้สมัครพรรคการเมืองเนี่ยมีเสรีในการที่จะนำเสนอต่างๆให้ประชาชนและให้ประชาชนมีเสรีในการออกเสียงนะเป็นธรรมคือการแข่งขันบนพื้นฐานของกติกานะครับที่เป็นธรรมที่ไม่ได้เอื้ออำนวยประโยชน์อะไรให้ใครเป็นพิเศษนะครับอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่กกตต้องไปสู่หลักปรัชญาตรงนี้ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นความหวังอีกครั้งแหละนะว่ากกตจะทำได้ไหมซึ่งผมว่าครั้งนี้ก็มีหลายอย่างที่เราต้องจับตาในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นตัวกติกานะรัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายเลือกตั้งสสคืออันเดิมหมดนะอันเดิมหมดเหมือนปี 66 นะครับเพราะนั้นเนี่ยการเมืองมันก็จะเกิดขึ้นใน2ระดับเหมือนเดิมคือการเมืองในสนามเลือกตั้งและการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลบรรดาพรรคการเมืองกลุ่มกวนต่างๆนะครับการย้ายพรรคเนี่ยวันนี้นะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันนะโอ้ทำไปนู่นแล้วครับถึงหลังปีใหม่นิดหน่อยยังย้ายทันเลยเพราะยุบสภาเนี่ยเขาถอยมา30 วันจากวันเลือกตั้งแค่นั้นนะแล้วก็นอกจากนี้บรรดาบทบาทผู้เล่นนอกสนามอีกล่ะนะหรือบทบาทแคนดิเดตนายกอะไรต่างๆโหวตเตอร์อะไรเหล่านี้นะซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันต้องมีผู้ที่กำกับนะครับก็คือกกต.องค์กรอิสระเนี่ยทั้งบริหารจัดการการเลือกตั้งนะครับทั้งในเรื่องของคดีความที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งประกาศรับรองผลเหล่านี้มันต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะตอบถึงเจตจำนงของประชาชนได้จริงๆครับเรื่องของระเบียบต่างๆเนี่ยต้องถามอาจารย์ต่อด้วยเป็นความรู้ประชาชนแล้วเรายังไงฮะอาจารย์8 กุมภาพันธ์ไปเลือกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วมันมีเรื่องประชามติอะไรด้วยอาจารย์คือมันอย่างนี้ฮะคือตอนเนี้ยจะมีประชามตินะครับในวันเลือกตั้งนะครับเราจะมีบัตรใบที่3ใบแรกนี่คือสสเขตอันนี้เขตใครเขตมันนะครับจะมี400เขตผมเข้าใจว่านะครับจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยเขตไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าระเบียบการเลือกตั้งของกกต.ที่ออกในปี256เขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนสสของแต่จังหวัดในเขตก็เอาเขตเลือกตั้งเมื่อปี66แต่ถ้าจังหวัดไหนมีการเพิ่มมีการลดเนี่ยเขาต้องแบ่งเขตใหม่ประชากรนะอาจารย์ใช่ครับทีนี้ผมไม่ทราบคือสสเนี่ยมี400 คนเท่าเดิมแต่เราไม่ทราบว่าจังหวัดไหนมีเพิ่มมีลดจนต้องเปลี่ยนเขตแต่บางสักกี่เขตบางจังหวัดอย่างปทุมธานีเพิ่มมา1เขตอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มนครศรีลดไปถ้าเพิ่มแล้วลดปุ๊บเนี่ยต้องแบ่งเขตใหม่นะครับทีนี้อันนี้เราไม่ทราบต้องรอฟังเพราะว่ากกต.คงจะแบ่งให้เรียบร้อยในสัปดาห์นี้ไม่เกินคือรับสมัครมันคือ27เสาร์อาทิตย์สสเขตนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วไปจบเอาวันสิ้นปีคือ31 ธันวาคมซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่ากกต.รับสมัครวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดปลายปีไงนะฮะก็คงอยากจะให้มองในแง่ดีนะอยากจะให้เดือนมกราหาเสียงกันเต็มที่นะครับแต่ทีนี้ผมก็เรียนว่าไอ้เรื่องที่จำเป็นที่จะขอเสนอแนะกกต.เนี่ยกกต.ต้องใช้หลักความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามามันไม่ได้ยากนะครับในการที่แบบมีเงื่อนงำมีอะไรรายงานมาสิมีแอปขึ้นมาชี้เป้าชี้จุดแล้วก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วคือถ้ากกต.จะทำเนี่ยพลังประชาชนทั้งประเทศในการสอดส่องพร้อมอยู่แล้วด้วยเทคโนโลยีใช้แอปนะครับใช้แอป
ตรงเนี้ยผมคิดว่าเอ่ออยากเห็นกกตทำงานให้เป็นราชการน้อยลงเขามีผู้ตรวจการเลือกตั้งคุณกายรู้ไหมครับมีประมาณ400 กว่าคนซึ่งมีผู้ตรวจการเลือกตั้งตั้ง400 กว่าคนเนี่ยผมถามว่าเป็นคำร้องเป็นคดีสักกี่เรื่อง ครับ 0เอาไม่มีเลยเหรออาจารย์ ไม่มี เอาแล้วผลงานคืออะไรอ่ะ คือผมไม่ได้ว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งเขาไม่ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยคือให้ประชาชนเนี่ยแหละครับเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้ง ช่วยกัน ไม่ใช่ไปตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งมาตรวจการเลือกตั้ง อืม แล้วโดยมากผู้ตรวจการเลือกตั้งไปตรวจผอ เขตผอหน่วย อ่า มันไม่ถูกระเบียบคือกลายเป็นคือด้วยความเคารพเขาก็ทำหน้าที่เขาว่าทำถูกต้องตามระเบียบไหมแต่การตรวจการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องเน้นไปที่การตรวจการไม่สุจริตการใช้กระสุนการคดโกงต่างๆใช่ไหมครับทีนี้ผมคิดว่าเอากลับมาเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยดังนั้นเดือนมกราคมนะครับเราจะได้เห็นอย่างอาจารย์ยุทธพรว่านะครับในคราวนี้นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยคราวนี้ผมว่าเขาจะหาเสียงกันดีเบตกันนะครับน่าจะเข้มข้นกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะตัวเลขเนี่ยมันไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนตัวเลขของคนที่ยังไม่รู้จะเลือกพรรคไหนเนี่ยมันก็สูงแหละที่ผ่านมามัน 20% อ่ะก่อนเลือกตั้งสักเดือนกว่าแต่คราวนี้มัน30 กว่าแล้วคนกรุงเทพ40 กว่าผมคิดว่าตรงนี้ทำให้แต่ละพรรคก็จะเกิดการแข่งขันกันสูงเหลือเพียงแค่ว่าคุณอนุทินเนี่ยจะขึ้นเวทีดีเบตหรือเปล่าอาจารย์ว่าเขากล้าไหมคุณเจ้าสนันเข้าไปแน่ใช่ไหมณัฐพงศ์คุณเท้งไปแน่คุณชวนไปแน่ใช่ไหมก็เหลือเนี่ยคือตอนนี้ถ้าตามโพลเนี่ย5 พรรคคือพรรคที่4ที่5เนี่ยก็คือประชาธิปัตย์กับกล้าทำใช่ไหม3 พรรคแรกเนี่ยแดงส้มน้ำเงินเนี่ยเรารู้ว่าแดงกับส้มเนี่ยไปแน่น้ำเงินเนี่ยสีฟ้านี่คือประชาธิปัตย์ก็ไปแน่แต่สงสัยว่าสีน้ำเงินพอดียังไม่เห็นอีก2 คนของเขาว่าจะเป็นใครใช่ไหมวันที่24นี้นะจ๊ะถ้าหากมีอีก2 คนก็จะเห็นว่าอีก2 คนนั้นหรือเปล่าที่จะไปแต่ตัวคุณอนุทินที่เป็นแชมป์เก่าคือเป็นนายกอยู่เนี่ยจะขึ้นกี่เวทีหรือกล้าทำเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสจะออกงานไหมอะไรเงี้ยนะก็รอตับตาดูแต่ว่าการแข่งขันกันเนี่ยในคราวนี้จะสูงเพื่อจะทำไงให้ได้คะแนนนี้จากคนที่ไม่รู้จะเลือกใครให้มาเลือกตัวเองซึ่งผมว่าเป็นเรื่องการแข่งขันเป็นเรื่องดีแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนด้วยนะครับพูดถึงดีเบตเนี่ยเมื่อกี้สักครู่ที่อาจารย์ปริญญาบอกไปเนี่ยเดี๋ยวเหมือนบางสถานีก็มีการเชิญไปนะคุณอนุทินกับร้อยเอกธรรมนัสนี่ก็ยังไม่คอนเฟิร์มเลยคือผมว่าสำหรับกล้าทำกับภูมิใจไทยเนี่ยเราอาจจะเห็นมวยแทนตัวจริงไม่น่าไปตัวจริงไม่น่าไปทำไมมวยแทนนี่คือหมายถึงอาจจะเป็นแคนดิเดตเบอร์2เบอร์3แล้วก็ว่าไปนะครับหรืออาจจะเป็นคนอื่นในพรรคเนี่ยเพราะว่าฐานของกล้าทำก็ดีหรือภูมิใจไทยก็ดีหรือยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยไม่ได้สนใจสสบัญชีรายชื่อเท่าไหร่นักเขาสนใจสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วบัญชีรายชื่อค่อยพ่วงมาหลังจากที่สสแบ่งเขตเลือกตั้งลงสนามนะครับตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เขาสนใจมากกว่าการหาเสียงผ่านสื่อนะหรือผ่านโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ยุทธศาสตร์ของเขาอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยยิ่งไปนะครับโอกาสจะยิ่งโดนสอยกลางเวทีก็ดีโอกาสจะต้องถูกตอบคำถามแล้วลืมว่า2 พรรคนี้ณปัจจุบันอยู่ในอำนาจรัฐไงเพราะนั้นมันก็ต้องมีโครงการมีประเด็นมีปัญหามีอะไรที่เขาจะต้องถูกถามและถูกตอบอีกหลายอย่างมันเชื่อว่าตัวจริงไม่ไปครับเนี่ยหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของชายแดนด้วยที่ต้องเป็นที่พูดถึงกันแน่ๆเลยนะครับแต่ก่อนจะไปคุยเรื่องชายแดนผู้ชมเราคุยมานานแล้วนะฮะเรามาให้ชุ่มคอกันหน่อยครับวันนี้มีของมาแจกนะทั้ง2 ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับนี่เป็นลูกอมครับนี่ขอบพระคุณครับนี่ไมบาซินนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3 สูตรนะครับมีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์แรนต์แล้วมีเม็ดองซิมพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยวันนี้เกิดอาจารย์ปริญญาอาจารย์ยุทธพรหรือคุณผู้ชมเจ็บคอไออยากจะเสริมภูมิคุ้มกันก็เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับและต่อกันด้วยลมหายใจหอมสดชื่นครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับนี่มอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับนี่นะครับเป็นยาดมสมุนไพรครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับและยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรายังมีสิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเราด้วยนะครับกับ Seagull Electric ครับนี่นะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มามอบให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับนี่ ครับ นี่นะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล 5 ลิตร ควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลกันด้วยช่วงนี้นะครับกับวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับนี่คือยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับส่วนเรื่องของการเดินทางนะกับ Compact Brake ครับ Compact Brake ก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดกับ Compact Primo Gen 2 ครับเป็นสูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ครับที่เพียบพร้อมไปด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะครับแล้วก็ยังมีอีกครับคุณผู้ชมนะวันนี้เรื่องของการดูแลตัวเองนะครับนะวันนี้เรามียาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ด้วยครับอาจารย์นี่นะมอบให้กับทั้งสองท่านด้วยครับอาจารย์เยอะเลยนะ อันนี้หมดเลยนะตั้งเจ็บคอท้องอืดท้องเฟ้อมีวดเลยทุกอย่าง เนี่ยเห็นไหมเราใส่ใจนะทั้งสองท่าน ใส่ใจวิทยากร ใส่ใจคุณผู้ชมด้วยวิทยากรไม่ได้นะทำไมไม่เคยได้แล้วต้องได้ เอา บ้าง พูดบริการได้ผมแบ่งให้ ขอบพระคุณครับ นี่คือยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่นะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับด้านหน้าของพวกเราทั้ง 3 คนเลยนะครับนี่ครับกับเป็นเทคโนโลยีนะครับ BrainTech Tri Screen ครับวันนี้เรามาพบกับนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri Screen จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD เชื่อมต่อแสงง่ายเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจวันนี้เรามีโค้ดที่จะเป็นส่วนลดให้ด้วยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Page Telo Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับแล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับยังมีอีกครับนี่นะก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดมอบให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะครับอาจารย์ ให้ซักผ้าด้วย ให้ซักผ้าด้วยอยู่ครบวงจรเลยนะ อันนี้จะไปฟอกทุนเทากันเมือง ไม่ใช่ สีเท อาจารย์แต่ความสกปรกเราต้องเอาออกไปต้องขจัดออกไปให้หมดนะครับกับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่า Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แชมป์ของ CJ Express Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปดีไซน์สวยห้องน้ำหอมด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากจะผลิตภัณฑ์ซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองนะอาจารย์ยุทธพรจำปริญญาอยากมีแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะขายของด้วยอาจารย์ต้องทำหลายอย่างใช่ไหม จะขายออกไหม เอาละโอ้โหนี่นะเป็นแบบโลโก้ของเราเองได้เลยนะครับแนะนำกันได้นะครับอยากจะมีผลิตภัณฑ์ซักฟอกแบรนด์ของตัวเองติดต่อที่ช่องทางเลยนะครับที่ชื่อว่าไทยดิเตอร์เจนนะครับนี่นะแล้วก็นะเรื่องความหอมปิดด้วยผลิตภัณฑ์จากชนอโรมาทีกด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันเอาก่อนลากันไปอยากคุยสั้นๆนิดนึงเรื่องของชายแดนกันหน่อยไปดูภาพมีภาพหน่อยไหมนะที่บอกว่าแม่ทัพกุ้งวันก่อนที่ไปปราสาทตาควายครับเนิน350ครับไปทำพิธีไปสักการะปราสาทตาควายที่เสียหายนะซึ่งพอเป็นข่าวออกไปเนี่ยปรากฏว่าทางกัมพูชาเขาบอกว่าโหไทยเราเคลมไทยเราไม่ได้ลงพื้นที่จริงเนี่ยเปรียบเทียบกันภาพด้านซ้ายคือของจริงนะแต่ภาพด้านขวานี่คือสิ่งที่กัมพูชาเขาไปสร้างภาพไปโฆษณาชวนเชื่อว่าประเทศไทยเขาใช้เทคโนโลยีถ่ายในสตูดิโอกรีนวิชวลแบบว่าเป็นแบบเทคโนโลยีแบบไม่ต้องสถานที่จริงอ่ะอาจารย์แต่ว่าวันนี้เองเรามีคลิปด้วยใช่ไหมพี่เอาขอดูคลิปกันหน่อยสั้นๆนะว่ามันปลอมยังไงกัมพูชาแต่แปลกเหมือนกันนะคนกัมพูชาก็เชื่อนะว่าไทยเราเนี่ยสร้างภาพขึ้นมาจริงๆนะแต่วันนี้เราให้ดูคลิปเต็มไปเลยแล้วก็ประกอบกับการดูคลิปให้อาจารย์ปริญญา
วิเคราะห์หน่อยสิอาจารย์นี่เรื่องของชายแดนดูเขาบอกว่าโอ้นี่สมแล้วกับการเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ของโลกอะที่กัมพูชาคือความได้เปรียบของไทยเนี่ยคือกัมพูชาเขาใช้เฟกนิวส์ ครับ นะครับหรือ disinformation เนี่ยมากไปหน่อย ครับ นะครับคือเฟกนิวส์เนี่ยในระดับที่มันน่าเชื่อถือเนี่ยมันต้องมีความจริงมากกว่าความไม่จริง ครับใช่ไหมฮะคือต้องเอาความจริงมาแล้วบิดอะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกเนี้ยเป็นของที่น่ากลัวแต่ของเขาเนี่ยเป็นเฟกนิวส์แบบที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น fabricated เลยบางทีคือเป็นโรงงานผลิตโดยเฉพาะเลยคือหมายถึงว่ามันมีความจริงอยู่คือมีตัวคนแล้วก็ฉากหลังก็ผลิตขึ้นมาเป็นอะไรไปเลยเงี้ยคือทำให้น้ำหนักความเชื่อถือของกัมพูชาในนาประเทศที่เขามองมาเนี่ยที่เบากว่านะครับเพราะว่าเราพบอยู่บ่อยๆนะครับนานาชาติก็เห็นอยู่บ่อยๆว่าข่าวที่เขาปล่อยมาเนี่ยมันเป็นเรื่องแล้วมันจับผิดได้ง่ายมากแค่เอาภาพมาแล้วให้ AI มันตรวจหรือไปเปรียบเทียบกับภาพต้นทางก็จะรู้เลยว่านี่มันเป็นภาพ AI เป็นภาพปลอมมานะครับเอาอย่างง่ายๆครับจำตอนที่เขาบอกปล่อยข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยปล่อยสารเคมีใช่ไหมครับมีเครื่องบินปล่อยควันสีชมพูก็ปรากฏว่าภาพเป็นภาพแบบที่แคลิฟอร์เนียที่เขาดับไฟป่าที่อเมริกาอย่างเงี้ยคือมันเป็นเฟกนิวส์ในแบบที่เรียกว่าตรวจสอบได้ง่ายมากอ่ะแล้วทำให้เขาทำลายตัวเองทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจึงต่ำนะครับอันนี้ผมก็เลยมองว่าสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้กระทบอะไรเรานะเขายิ่งเสียหายเพียงแต่ว่าทำยังไงให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยนะครับไม่ตกเป็นเหยื่อนะอันนี้แต่เขาเชื่อทั้งประเทศเลยนะคนตกเป็นเหยื่อนี่คือประชาชนกัมพูชานะไม่ใช่ชาวโลกนะถ้าเห็นใจเขานะทำยังไงตรงนี้นะครับที่ทำให้คือก็เข้าใจว่าเขาคุมข้อมูลข่าวสารนะครับแต่ว่าตอนนี้เท่าได้ยินมาเนี่ยซิงเกิลเกตเวย์ที่เขาคุมเบ็ดเสร็จหมดตอนนี้เหมือนจะคลายไปเยอะแล้วนะประชาชนกัมพูชาก็สามารถจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้กว้างขวางแล้วถ้าได้ยินมานะครับถ้าไม่ผิดก็หวังว่านะครับต้องเข้าใจว่าทำมันได้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้หลอกชาวโลกนะหลอกคนของตัวเองใช่ครับเพื่อให้มาสนับสนุนเขาต่อไปนะครับตรงนี้เราก็ต้องถือว่าเขาทำมาแล้วเขาเสียเขาไม่ได้หรอกเขาเสียนะมุมของอาจารย์ยุทธพรแล้วครับความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในนานาชาติในสายตาชาวโลกยังมีอยู่ไหมฮะวันนี้คือวันนี้เนี่ยสงครามในยุคนี้เขาเรียกว่าสงครามลูกผสมหรือเป็นไฮบริดวอร์แฟร์นะแน่นอนนอกจากมีในสนามรบที่เป็นกราววอร์แล้วมันมีแอร์วอร์แบบนี้นะออกมาเพราะนั้นเราก็ต้องเอาข้อมูลความจริงเข้าสู้นะครับแล้วตรงนี้ระยะยาวกัมพูชาก็ทำลายความน่าเชื่อถือตัวเองพูดถึงเรื่องชายแดนสั้นๆก่อนจะลากันไปเกี่ยวกับเรื่องชายแดนส่งผลเชื่อมโยงไปถึงการเมืองความนิยมของแต่ละพรรคยังไงได้หลังจากนี้ผมคิดว่าส่งผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับในแง่ของการที่ว่ามีการฉกฉวยเอาประโยชน์นะครับจากการเกิดสถานการณ์ชายแดนตรงนี้นะมาใช้ในการหาเสียงว่าจะเป็นในรูปแบบของการมีนโยบายการสร้างกระแสความนิยมอะไรต่างๆเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับนะเพราะนั้นก็ในมุมของพี่น้องประชาชนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็มีวิจารณญาณนะอะไรที่จริงเราก็รับฟังอะไรที่ไม่จริงก็ต้องตรวจสอบว่านไปว่าใครเอาข้อมูลจริงเท็จอะไรมานะครับมุมมองของอาจารย์ปริญญาเลยครับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชากับการเมืองไทยหลังจากนี้ครับคือจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ถึงวันเลือกตั้งอยู่แล้วน่าจะจบก่อนแล้วคาดหวังกันนะครับว่าก่อนปีใหม่นะครับพี่น้องประชาชนที่ศูนย์พักพิงศูนย์อพยพจะได้กลับบ้านนะครับการที่ต้องทิ้งบ้านมาเป็นเวลานานนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับบางท่านก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับหรือเรื่องของเลือกสวนไร่นาเนี่ยคือมันชั่วคราวไม่กี่วันไม่เป็นไรแต่ว่า15วัน16วัน17วันขึ้นไป3อาทิตย์เดือนนึงมันจะนานเกินผมก็หวังว่า24นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่กลไกGBC นะครับกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งจะนำไปสู่การหยุดยิงได้อย่างถาวรนะครับแล้วก็ใช้กลไกที่ไม่ต้องยิงกันในการแก้ปัญหานะครับตอนนี้ก็ผมคิดว่าสัญญาณมันเราเชื่อมั่นนะฮะว่ามันไม่ถึงเลือกตั้งหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนานาชาติเองเขาก็เรียกว่าอยากให้หยุดมองเราอยู่นะครับทั้งจีนทั้งอเมริกาก็อยากหยุด EU ก็อยากหยุดนะครับเราเองก็ไปต่อนานๆมากก็ไม่ดีแน่ๆนะครับแล้วก็มันต้องถึงเวลาที่ต้องให้ประชาชนได้กลับบ้านนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยสิทธิในการป้องกันตัวเองเนี่ยนะครับมันมีขอบเขตอันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่า
เลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์มีแน่ครับไม่มีเลื่อน ครับ นะงั้นถ้าจะจบลงด้วยดีเรื่องการสู้รบชายแดนนะครับหวังว่าเป็นแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์คุณผู้ชมณวันนี้คิดเห็นอย่างไรอย่างที่เราเปิดท็อปปิกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกพรรคการเมืองพรรคไหนนะครับก็เปิดสำรวจความเห็นผู้ชมนะรายการถกไม่เถียงกันนะครับนะซึ่งกไก่บอกตัดสินใจได้แล้วขอไข่บอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้โอ้ส่วนใหญ่บอกว่าตัดสินใจได้แล้วนะอาจารย์ปริญญา จายุทธพรครับ 68%มีอยู่ในใจแล้ว ครับก็เกินกว่ากึ่งหนึ่งมาเยอะนะ นะอาจารย์นะ คือคนที่ชมรายการแปลว่าเป็นประชาชนที่แอคทีฟ เป็นผู้ตื่นตัวทางการเมือง ครับ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ ครับ เรานะเปิดถามความเป็นผู้ชมกันนะครับเอาละวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกับเรานะครับวันนี้นะต้องขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ปริญญา ครับ อาจารย์ยุทธพรนะครับที่มาร่วม ครับ รายการกับเราในวันนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ด ๆ และไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง